รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยตอนนี้เราอยู่ที่สวนสับปะรดภาษาจีนคือเฟิ่งหลีนะคะ อันนี้เป็นน้ำสับปะรดแบบสดๆแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ那这个酥皮哈，其实我们非常用心哈。那这个酥皮的， ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนสับปะรดภาษาจีนคือเฟิ่งหลีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูสับปะรดที่นี่กันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอไปเติมพลังก่อนค่ะ เรามาเติมพลังกันก่อนค่ะ ที่นี่เป็นสวนสับปะรด เพราะฉะนั้นอาหารที่เราจะทานกันก็จะมีส่วนประกอบของสับปะรดค่ะ อย่างแก้วนี้ก็คือน้ำสับปะรด ภาษาจีนจะใช้คำว่าเฟิ่งหลีจื้อน้ำสับปะรดค่ะคำว่าจื้อก็คือน้ำผลไม้ ถ้าเราจะต้องการหมายถึงน้ำผลไม้อะไร ก็พูดชื่อผลไม้ และตามด้วยคำว่าจื้อได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแอปเปิ้ลเราก็จะใช้คำว่าผิงกัวจื้อผิงกัวคือแอปเปิลและจื้อก็คือน้ำผลไม้ค่ะ ส่วนน้ำส้มค่ะก็จะใช้คำว่าจื้อน้ำส้มค่ะ ส่วนจานนี้นะคะก็จะมีพิซซ่าหน้าสับปะรดไส้กรอกสับปะรดมันม่วงเฟรนช์ฟรายแล้วก็สับปะรดค่ะมาดูคำศัพท์ภาษาจีนกันค่ะคำว่าพิซซ่านะคะภาษาจีนคือพีซ่าเป็นการถอดเสียงออกมาเลยค่ะพีซ่าก็คือพิซซ่าค่ะส่วนไส้กรอกค่ะไส้กรอกคือเซียงฉางไส้กรอกมันม่วงนะคะมันม่วงจะใช้คำว่าจื้อสู่มันม่วงค่ะเฟรนช์ฟรายนะคะใช้คำว่าสู่เถียวเฟรนช์ฟรายค่ะมาสวนสับปะรดแบบนี้เราก็จะต้องกินน้ำสับปะรดใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำสับปะรดแบบสดๆแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ชิมกันดีกว่ากินสับปะรดอร่อยหวานธรรมชาติมากเหมือนพุดขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูสวนข้างนอกกันนะคะ เรามาทำ DIY ของฝากขึ้นชื่อของไต้หวันกันดีกว่าค่ะ เวลาที่ใครมาไต้หวันนะคะ ก็จะต้องซื้อสิ่งนี้กลับไป นั่นก็คือเฟิ่งหลีซูหรือว่าพายสับปะรดค่ะ ปกตินะคะเพชรทานอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ไม่เคยทำเองเลย วันนี้มีโอกาสมาได้ทำเองแล้วค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราต้องใช้ค่ะ แน่นอนว่าจะต้องมีไส้สับปะรดกวน มีแป้งที่เขาผสมมาให้เราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีบล็อกสำหรับทำให้พายของเราเป็นสี่เหลี่ยม มีไม้จิ้มฟันสำหรับตกแต่งหน้า แล้วก็มีถุงมือด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องใส่ถุงมือกันก่อนค่ะ ถุงมือภาษาจีนเรียกว่าโฉเท่าถุงมือ ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่คำว่าใต้ไปข้างหน้าค่ะ เป็นใต้โฉเท่าแปลว่าใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือสองข้าง ภาษาจีนก็จะพูดว่า戴上两只手套ใส่ถุงมือสองข้างค่ะคำว่าใต้ช่างนะคะก็คือสวมใส่เหลียงจื้อหมายถึงสองข้างและแน่นอนค่ะโฉเท่าก็คือถุงมือค่ะ好，大家午安，非常欢迎你们来到民权农场，我是农场的女主人，我叫美莲，中文都听得懂哦，听得懂。那大家都知道，那个凤梨酥呢，是我们台湾非常传统而且历史很久的一个糕点。那可以说，大家每次要出国或是要去拿伴手礼送给亲朋好友，大概都会选择凤梨酥。那为什么我们今天这边要做凤梨酥呢？大家可以看看我们这一颗呢凤梨馅哈，就是我们是纯凤梨馅，里面是不加冬瓜的。那我们这里最特别的地方就是这个馅的部分。那这馅呢是我们这边农场在地自己种的有机凤梨。你们知道这一颗凤梨是得来不易的哦。你知道种下去到采收，你知道它需要多久的一个时间吗？1年，不止，要
没人搞，1年半的时间，好，要1年半的时间，好，大概就是比妈妈那个怀孕生小孩还要久的一个时间。那我们这样子种了1颗凤梨之后呢，我们除了凤梨之外呢，我们是种有机凤梨。你们知道什么叫做有机凤梨吗？就是纯天然的。哦，对，就是完全不加化学的农药、化学的肥料，然后也不用荷尔蒙、除草剂等等这些的农法。那我们就是这样天然的栽种，栽种了18个月之后，我们把它采收下来。พายสับปะรดเป็นของขึ้นชื่อของไต้หวันที่ใครไปไต้หวันก็มักจะซื้อเป็นของฝากกลับกันค่ะซึ่งขนมพายสับปะรดของที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นๆเพราะเป็นพายสับปะรดแท้ไม่มีส่วนผสมอื่นแล้วกว่าจะได้สับปะรดมานั้นเนี่ยนานซะยิ่งกว่าคุณแม่ตั้งครรภ์อีกนะคะเพราะต้องใช้เวลาถึง1 ปีครึ่งกว่าจะเก็บเกี่ยวออกมาได้ค่ะเรามาดูประโยคและคำศัพท์ที่น่าสนใจกันค่ะ每次要出国或者是拿伴手礼送给亲朋好友大概都会选择凤梨酥ทุกครั้งที่จะออกไปต่างประเทศหรือไปเลือกของฝากให้เพื่อนและครอบครัวก็จะเลือกพายสับปะรดมาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันค่ะคำว่า每次每次แปลว่าทุกครั้ง要要แปลว่าจะหรือต้อง出国出国ออกไปต่างประเทศ或者是或者是หรือว่าหนานำ伴手礼伴手礼ของฝาก送给送给ให้กับ亲朋好友亲朋好友เพื่อนและครอบครัว大概大概ประมาณ选择选择เลือก凤梨酥凤梨酥ขนมพายสับปะรดประโยคถัดไป我们是纯凤梨馅พวกเราเป็นไส้สับปะรดแท้我们ก็คือพวกเราค่ะ是แปลว่าคือหรือเป็นฉุนแปลว่าบริสุทธิ์ค่ะในที่นี้ก็คือแปลว่าแท้นั่นเองเฟิ่งหลีแปลว่าสับปะรดเซี่ยนก็คือไส้ค่ะเฟิ่งหลีเซี่ยนก็คือไส้สับปะรดนั่นเอง我们把它把它削皮之后呢，就把它切成丝，就是像这样子，就一大锅我们会下去煮。那去煮的时候呢，这个是它原来果肉里面的果汁，好，它跑出来。你们今天有没有吃到凤梨？有，好吃吗？好吃，酸酸甜甜的。这个是蜜凤梨，那我们一般会做用香水凤梨，或是用金钻凤梨。那外面也有很多用开音种凤梨，凤梨的品种很多。好，那我们就把它下去熬之后呢，它的那个刚刚的原汁就是我们刚刚你们喝的凤梨汁，是完全不加糖的，不加糖。那我们捞起来之后呢，然后还要继续去焙炒啊。那去焙炒的时候，我们就会加上麦芽糖跟砂糖继续炒，大概要炒个6-7个小时才成为我们今天这个馅。你们可以闻闻看它的味道哈。那这是纯凤梨馅的一个味道，它感觉上有一点凤梨，然后也有一点点乌梅的香气哈。那这是我们的有机的凤梨馅，是跟外面最大的差异就是这个凤梨馅哈。好。มาถึงตรงนี้นะคะเขาก็อธิบายให้เราฟังค่ะว่าไส้สับปะรดของเขาแตกต่างจากที่อื่นยังไงเริ่มต้นจากวิธีการทำเลยค่ะเขาจะนำสับปะรดมาปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆแล้วก็นำไปต้มจนได้เป็นน้ำสับปะรดไหลออกมาซึ่งน้ำสับปะรดที่เราดื่มกันไปก่อนหน้านี้ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะโดยที่ไม่มีการเติมน้ำตาลเลยเป็นความหวานโดยธรรมชาติของสับปะรดเลยค่ะเขาก็จะต้องเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะหลังจากนั้นก็จะใส่มอลต์แล้วก็น้ำตาลลงไปค่ะแล้วเขาก็จะต้องผัดต่อไปอีก 6-7 ชั่วโมงจนได้เป็นไส้สับปะรดที่จะใส่ในพายสับปะรดของเขาค่ะเรามาดูประโยคและคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะคะ我们把它削皮之后呢就把它切成丝เรานำมันมาปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นเส้นคำว่าเซี่ยวผีแปลว่าปอกเปลือกค่ะเชี่ยแปลว่าหั่นเฉิง
กลายเป็นซื้อซื้อแปลว่าเส้นค่ะประโยคถัดไปนะคะ你们喝的凤梨汁是完全不加糖的น้ำสับปะรดที่คุณดื่มไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเฟิ่งหลีจื้อเฟิ่งหลีจื้อน้ำสับปะรดหวานเฉวียนหวานเฉวียนโดยสิ้นเชิงปู่จ้าปู่จ้าไม่เติมถังถังน้ำตาลประโยคถัดไปนะคะ你们可以闻闻看它的味道พวกคุณลองดมกลิ่นดูได้เหวินเหวินคันเหวินเหวินคันลองดมดูเว่ยเต่าเว่ยเต่ากลิ่นหรือรสชาติประโยคถัดไปนะคะ这是纯凤梨馅的一个味道นี่คือกลิ่นไส้สับปะรดล้วนๆฉุนฉุนบริสุทธิ์หรือแท้เฟิ่งหลีเซี่ยนเฟิ่งหลีเซี่ยนไส้สับปะรดเว่ยเต่าเว่ยเต่ากลิ่นหรือรสชาติ那再来呢，跟大家介绍一下我们这个酥皮。那这个酥皮哈，其实我们非常用心哈。那这个酥皮的比例是非常的特别的哈。那最主要就是我们都是用非常天然的食材来做我们的东西。那我们先来看看后面，这是我们凤梨酥的酥皮哈，我们就是用在地天然的一些好食材。我们这里自己有养鸡哈，那里面我们是用这里自己养的新鲜的放牧蛋，那它不是笼式的，不是像关在笼子里面下的蛋也没有加抗生素，好，那是用好的蛋，然后再来呢，我们会用天然的奶油。นอกจากไส้สับปะรดแล้วนะคะเขายังใช้วัตถุดิบดีๆจากฟาร์มของเขาเองด้วยค่ะแป้งพายของเขานะคะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดเลยไข่ที่เขาใช้ผสมลงไปในแป้งพายก็เป็นไข่ที่ได้จากไก่ที่เขาเลี้ยงเองที่นี่ไม่ใช่ไก่ที่โดนขังในกรงค่ะส่วนเนยก็ใช้เป็นเนยธรรมชาติด้วยเรามาดูคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจกันค่ะ跟大家介绍一下我们这个酥皮ขอแนะนำแป้งพายของเราให้ทุกคนได้รู้จัก介绍介绍แนะนำ酥皮酥皮แป้งพาย这个酥皮我们非常用心แป้งพายนี้เราทำด้วยความใส่ใจมากๆ酥皮酥皮แป้งพาย用心用心ใส่ใจ最主要就是我们都是用非常天然的食材来做我们的东西ที่สำคัญคือเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดในการทำ最主要最主要สำคัญที่สุด天然天然ธรรมชาติ食材食材วัตถุดิบ东西东西สิ่งของ我们会用天然的奶油เราจะใช้เนยจากธรรมชาติ用ใช้天然天然ธรรมชาติ奶油奶油เนยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในตอนนี้เนี่ยเพชรก็พาทุกคนมาที่สวนสับปะรดมารู้จักวัตถุดิบในการทำพายสับปะรดของขึ้นชื่อของไต้หวันกันค่ะวันนี้เราก็ได้คำศัพท์ภาษาจีนที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะแล้ววันนี้ทุกคนได้คำศัพท์ภาษาจีนตัวไหนกันบ้างคะส่วนในตอนหน้านะคะเพชรจะพาทุกคนมาลงมือทำพายสับปะรดไปด้วยกันแล้วค่ะแล้วก็จะพาทุกคนไปเดินดูสวนข้างนอกกันทุกคนรอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เพชรไปแล้วค่ะใจเจียน